ป่วยฟอกเลือดไตทานอะไรได้บ้างเดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะวันนี้ค่ะหมอจะมาเล่ารายละเอียดสำหรับผู้ป่วยฟอกเลือดไตนะคะว่าอาหารแบบไหนควรจะทานอาหารแบบไหนควรจะเลี่ยงรวมทั้งปริมาณอาหารที่ควรจะทานในต่อมื้อค่ะมีอะไรบ้างสำหรับอาหารที่ผู้ป่วยฟอกเลือดไตควรจะทานนะคะในกลุ่มของสารอาหารค่ะก็จะเหมือนกับคนทั่วไปนะคะเพียงแต่มีรายละเอียดในการที่จะต้องจำกัดมากขึ้นอย่างแรกก็คือในกลุ่มที่เป็นกลุ่มข้าวแป้งกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะคะกลุ่มนี้คนไข้ฟอกเลือดไตค่ะก็ควรจะทานเป็นข้าวขาวนะคะหรือว่าอาจจะทานข้าวเหนียวขาวได้นะคะแต่สำหรับผู้ป่วยฟอกเลือดไตที่เป็นเบาหวานค่ะก็ไม่ควรทานข้าวเหนียวนะคะอย่างอื่นที่ทานได้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวขนมจีนค่ะกลุ่มอาหารโปรตีนที่ทานได้ก็จะเป็นเนื้อปลาเนื้อไก่ไข่ขาวเลือดหมูเลือดไก่กลุ่มนี้ทานได้นะคะอาจจะทานเนื้อหมูกุ้งปูหรือว่าปลาหมึกได้บ้างค่ะในกลุ่มผักนะคะคนไข้ฟอกเลือดไตค่ะโดยส่วนใหญ่จะมีแนวโน้มของเกลือแร่โพแทสเซียมสูงดังนั้นผักที่แนะนำให้ทานก็ควรจะเป็นผักที่มีโพแทสเซียมต่ำหรือว่าปานกลางนะคะก็ควรจะทาน1ส่วนนะคะต่อ1มื้ออาหาร1ส่วนก็จะเท่ากับผักสุกครึ่งถ้วยตวงหรือว่า1ทัพพีหรือว่าก็คือผักดิบ1ถ้วยตวงก็คือ2ทัพพีนะคะตัวอย่างผักในกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นเห็ดหูหนูบวบเหลี่ยมเห็ดนางฟ้าฟักเขียวมะเขือยาวผักบุ้งจีนผักกาดหอมข้าวโพดอ่อนผักกาดแก้วขิงเห็ดเผาะหอมใหญ่น้ำเต้าถั่วงอกหัวไชเท้าผักกาดขาวกะหล่ำปลีมะละกอดิบพริกหยวกพริกหวานต้นหอมถั่วแขกผักกระเฉดถั่วพูฝักอ่อนถั่วลันเตาแตงกวาแตงร้านถั่วฝักยาวมะระจีนผักบุ้งจีนตำลึงสำหรับผลไม้นะคะก็แนะนำทานผลไม้ในกลุ่มที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำเช่นกันค่ะซึ่งในผลไม้ต่อไปนี้นะคะใน1ส่วนเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะคะก็จะขึ้นว่าเป็นผลใหญ่ผลเล็กค่ะผลไม้ที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมต่ำก็อย่างเช่นท้อนะคะ1ส่วนก็คือครึ่งผลสาลี่ครึ่งผลละมุดครึ่งผลชมพู่3ผลเชอร์รี่ 6-8 ผลมังคุด4ผลสละ5ผลสตรอเบอรี่ 6-8 ผลเงาะ4ผลลิ้นจี่4ผลแตงโม10ชิ้นคำลองกอง6ผลพุทราไทย6ผลสับปะรด8ชิ้นคำส้มโอ2กลีบโตลูกพีชสด1ผลเล็กแอปเปิ้ล1ผลเล็กลูกแพรกระป๋องครึ่งช้อนตวงลูกแพรสด1ผลเล็กส้มเขียวหวาน1ผลส้มเช้ง1ผลลูกพลัม1ผลองุ่น 8-12 ผลสำหรับน้ำผลไม้ที่เป็นน้ำผลไม้โพแทสเซียมต่ำก็อย่างเช่นน้ำองุ่นครึ่งถ้วยตวงน้ำสับปะรดครึ่งถ้วยตวงน้ำแอปเปิ้ลครึ่งถ้วยตวงน้ำมะนาวครึ่งถ้วยตวงน้ำแครนเบอร์รี่ครึ่งถ้วยตวงในกลุ่มที่เป็นไขมันนะคะหมอก็แนะนำเป็นน้ำมันรำข้าวน้ำมันเมล็ดชาน้ำมันมะกอกนะคะก็คือน้ำมันที่เป็นไขมันดีค่ะแต่ถ้าเกิดใช้ทอดนะคะอาจจะเลือกไปใช้น้ำมันที่มีจุดเกิดควันสูงได้นะคะอย่างเช่นน้ำมันปาล์มนอกจากนี้สำหรับกลุ่มอาหารที่ผู้ป่วยฟอกเลือดไตควรจะเลี่ยงส่วนใหญ่ก็คือกลุ่มอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงแล้วก็กลุ่มอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงค่ะโดยผักที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงนะคะก็อย่างเช่นใบแมงลักใบโหระพาดอกกุ้ยช่าย
หน่อไม้ฝรั่งผักกระเฉดมะเขือเปราะหอมแดงคะน้าดอกกระหล่ำผักกวางตุ้งผักตำลึงฟักทองทั้งยอดฟักทองแล้วก็ตัวฟักทองใบขี้เหล็กกะเพราผักหวานกวางตุ้งผักโขมพริกชี้ฟ้าแขนงกระหล่ำแล้วก็ดอกกระหล่ำขึ้นช่ายชะอมบรอกโคลีเห็ดฟางเห็ดกระดุมเห็ดโคนเห็ดเป่าฮื้อเห็ดตับเต่าเห็ดนางลมเห็ดหอมสดมะเขือพวงใบชะพลูสะเดาผักปวยเล้งใบกุ้ยช่ายแครอทผักบุ้งไทยผักบุ้งจีนพริกขี้หนูหัวปลีผักชีทุกชนิดกระเทียมมะเขือเทศมันเทศอะโวคาโดรากบัวแล้วก็ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆค่ะโดยถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการทานผักที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงค่ะอาจจะมีการนำผักกลุ่มนี้นะคะมาหั่นเป็นชิ้นแบบเล็กๆมากๆนะคะแล้วก็ต้มน้ำหลังจากนั้นก็คือเทน้ำที่ต้มผักกลุ่มนี้ค่ะทิ้งไปนะคะก็จะช่วยลดโพแทสเซียมได้ประมาณสัก 20-30% ค่ะผลไม้ที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงค่ะซึ่งผู้ป่วยฟอกเลือดไตส่วนใหญ่ก็ควรจะเลี่ยงนะคะแต่สำหรับผู้ป่วยฟอกเลือดไตบางท่านค่ะที่ระดับเกลือแร่โพแทสเซียมอาจจะปกติหรือว่ามีเกลือแร่โพแทสเซียมค่อนต่ำที่คุณหมออนุญาตให้ทานกลุ่มผลไม้ที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงได้นะคะก็ควรจะทานในปริมาณตามนี้นะคะกล้วย1ผลกลางกล้วยหอมครึ่งผลฝรั่งครึ่งผลกลางขนุน2ยวงทุเรียน1เม็ดเล็กกระท้อนครึ่งผลมะปราง2ผลลำไย5ผลน้อยหน่าครึ่งผลมะม่วงสุกครึ่งผลเล็กมะละกอสุก8คำทับทิมครึ่งผลลูกพลุน5ผลกีวี1ผลมะขามหวาน 2-3 ฝักแอปริคอต5ลูกลูกพลับครึ่งผลอินทผลัม4ผลลูกเกด2ช้อนโต๊ะกล้วยตาก1ผลลำไยแห้ง5ผลแคนตาลูป1ถ้วยตวงน้ำส้มน้ำแครอทน้ำมะพร้าวน้ำผลไม้รวมนอกจากนี้นะคะเกลือแร่โพแทสเซียมยังมีมากในเนื้อสัตว์นมถั่วเมล็ดแห้งมะพร้าวกะทิรวมทั้งเครื่องดื่มพวกชากาแฟโกโก้ช็อกโกแลตเครื่องปรุงที่เป็นเครื่องปรุงลดโซเดียมนะคะเช่นเราไปซื้อน้ำปลาที่เป็นน้ำปลาลดโซเดียมอันนั้นก็คือจะได้เกลือแร่โพแทสเซียมค่ะนอกจากนี้ในอาหารที่มีเกลือแร่ฟอสฟอรัสสูงก็ควรจะเลี่ยงนะคะอย่างเช่นไข่แดงไข่ปลาเครื่องในสัตว์เนื้อวัวปลาไส้ตันปลาตัวเล็กที่กินทั้งกระดูกปลากระป๋องหอยนางรมนมโยเกิร์ตเนยแข็งแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ใส่นมนะคะเช่นซุปข้นนะคะไอศกรีมคัสตาร์ดเต้าหู้เบเกอรี่ในเค้กในพายช็อกโกแลตชากาแฟนะคะเครื่องดื่มน้ำสีดำนะคะพวกโคลาแล้วก็เบียร์ในถั่วเมล็ดแห้งถั่วเปลือกแข็งเมล็ดธัญพืชค่ะกลุ่มนี้มีฟอสฟอรัสสูงนะคะควรจะเลี่ยงเช่นกลุ่มถั่วต่างๆนะคะถั่วเขียวถั่วแดงถั่วเหลืองถั่วลิสงถั่วแระเมล็ดถั่วลันเตาเม็ดมะม่วงหิมพานต์อัลมอนด์ถั่วพิตาชิโองาเมล็ดฟักทองเมล็ดแตงโมเมล็ดทานตะวันลูกเดือยค่ะในกลุ่มที่เป็นของเหลวนะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเลี่ยงน้ำที่เป็นน้ำสีดำอยู่แล้วนะคะน้ำโกโก้น้ำโคลานะคะแล้วก็พวกน้ำกาแฟน้ำชาแบบนี้นะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะในน้ำที่เป็นน้ำเค็มๆนะคะน้ำซุปน้ำแกงค่ะก็คือแนะนำพยายามเลี่ยงนะคะปริมาณสำหรับปริมาณน้ำที่ว่าจะทานได้เท่าไหร่ต่อวันนะคะก็ดูขึ้นกับว่าท่านมีปัสสาวะหรือเปล่านะคะถ้าเกิดมีปัสสาวะปริมาณมากค่ะอาจจะตวงปัสสาวะแล้วก็บวกไป500 ซีซีก็ได้นะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มจะปัสสาวะออกน้อยๆแล้วนะคะหรือว่ามีบวมมีน้ำท่วมปอดค่ะอาจจะมีความจำเป็นจะต้องจำกัดมากกว่านั้นเช่นใน24ชั่วโมงอาจจะเหลือทานได้แค่800ซีซีถึง 1,000 ซีซีแค่นี้นะคะซึ่งใน24ชั่วโมงน้ำที่หมอหมายถึงเนี่ยก็จะหมายถึงรวมทั้งทุกอย่างนะคะตั้งแต่น้ำเปล่าที่ทานเข้าไปนะคะต้องระวังเรื่องของน้ำแกงนะคะน้ำข้าวต้มน้ำซุปแล้วก็น้ำแข็งนะคะบางคนนับแต่น้ำที่ตวงเฉยๆนะคะพอทานน้ำเพิ่มน้ำแกงน้ำข้าวต้มไม่นับอันนี้ก็จะอาจจะมีปัญหาเรื่องของน้ำเกินได้ค่ะถ้าจะดูเบื้องต้นเนี่ยในตอนเช้านะคะหมอก็จะแนะนำให้ชั่งน้ำหนักตอนเช้าก่อนนะคะก็ตื่นมานะคะใส่เสื้อผ้าชุดเดิมๆชุดสบายๆนะคะแล้วก็ปัสสาวะออกทิ้งไปเลยนะคะตอนเช้าหลังจากนั้นก็มาชั่งน้ำหนักเป็นกิโลดิจิตอลนะคะไม่ให้ใช้เป็นกิโลเข็มนะคะไม่งั้นเราจะเอียงซ้ายเอียงขวาได้ก็ใช้เป็นกิโลดิจิตอลนะคะต่อ1วันของทุกวันตอนเช้าก็แนะนำขึ้นสักประมาณครึ่งกิโลต่อ1วันค่ะมากสุดๆก็ไม่ควรจะเกินสัก 0.8 ถึง1กิโลต่อวันอันนี้ก็จะเริ่มเยอะเกินไปแล้วเพราะถ้าเกิดเกิน1กิโลต่อวันเนี่ยบางทีเราไปฟอก2-3 ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยแล้วเราดึงน้ำออกไม่หมดคนไข้ก็จะมีเรื่องของน้ำเกินได้นะคะในปริมาณว่าจะควรจะทานเท่าไหร่นะคะหมอก็สมมุติว่าถ้าเกิดน้ำหนักสักประมาณ50กิโลอย่างนี้นะคะก็ในส่วนของโปรตีนค่ะอันนี้ต่อมื้อนะคะหมอสมมุติว่าทาน3มื้อนะคะ3มื้อเนี่ยในโปรตีนก็ควรจะทานได้5ช้อนโต๊ะต่อมื้อนะคะส่วนหมวดที่เป็นข้าวก๋วยเตี๋ยวขนมจีนก็คือทานได้2ทัพพีค่ะผักเน้นเป็นผักโพแทสเซียมต่ำนะคะก็ทานได้1ทัพพีค่ะส่วนผลไม้นะคะก็เน้นเป็นผลไม้โพแทสเซียมต่ำเช่นกันนะคะก็ทานได้1จานต่อวันนะคะจานเนี่ยหมายถึงจานรองถ้วยกาแฟขนาดมาตรฐานนะคะและนี่ก็เป็นอาหารสำหรับผู้ป่วยฟอกเลือดไตนะคะว่าอันไหนควรจะทานอันไหนไม่ควรจะทานอันไหนควรจะเลี่ยงนะคะอย่างไรก็ตามหมอก็อยากแนะนำให้ดูในรายละเอียดเป็นของตัวเองแต่ละบุคคลนะคะอย่างเช่นว่าถ้าเกิดในช่วงนั้นค่ะท่านมีระดับเกลือแร่โพแทสเซียมค่อนต่ำนะคะในช่วงนั้นค่ะอาจจะสามารถที่จะทานผักหรือผลไม้ที่มีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงได้นะคะหรือว่าบางท่านค่ะแม้ว่าหมอจะบอกว่าเกลือแร่ฟอสฟอรัสควรจะเลี่ยงนะคะแต่สำหรับบางท่านบางช่วงค่ะมีเกลือแร่ฟอสฟอรัสต่ำค่ะในอาหารบางอย่างที่มีฟอสฟอรัสสูงในบางช่วงนะคะช่วงนั้นท่านอาจจะทานได้ก็ได้นะคะก็ดูตามคำแนะนำของคุณหมอที่ดูแลเป็นหลักนะคะว่าจะแนะนำยังไงอันนี้หมอแนะนำในมุมกว้างของผู้ป่วยที่ฟอกเลือดไตนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องของโพแทสเซียมที่ต้องระวังมีฟอสฟอรัสที่ต้องระวังแล้วก็มีเรื่องของน้ำที่จะต้องระวังเป็นพิเศษค่ะส่วนในเมนูว่าการที่เรารู้แล้วนะคะว่าอาหารกลุ่มนี้เราจะทานได้ปริมาณนี้เราจะทานได้ค่ะพอคิดเป็นเมนูว่าจะเป็นเมนูไหนแล้วก็เอาไปทำจะมีหน้าตาของเมนูเป็นยังไงอันนี้หมอกำลังอยู่ในช่วงที่อยากจะคิดเมนูแล้วก็พยายามจะทำออกมาให้เห็นเป็นรูปร่างหน้าตาเพื่อให้เห็นเป็นไอเดียให้มองเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะก็ยังอยู่ในกระบวนการอยู่นะคะอันนี้รออีกสักพักหนึ่งนะคะท่านใดที่เป็นผู้ป่วยฟอกเลือดไตหรือว่าเป็นญาติผู้ป่วยฟอกเลือดไตค่ะสามารถที่จะเขียนเมนูมาได้นะคะว่าอยากจะให้ทำเมนูแบบนี้สำหรับคนไข้ฟอกเลือดไตค่ะหมออาจจะต้องขอเวลาไปปรึกษาแม่ครัวก่อนนะคะแล้วก็นักกำหนดอาหารของโรงพยาบาลค่ะสุดท้ายก็จะออกมาเป็นเมนูที่สำหรับผู้ป่วยฟอกเลือดไตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่ต้องการทราบความรู้เพิ่มเติมนะคะหมอจะทำเพิ่มใน playlist นะคะมี playlist สำหรับผู้ป่วยฟอกเลือดไตนะคะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะว่ารายละเอียดสำหรับเกลือแร่โพแทสเซียมมีอะไรบ้างนะคะมีอาการต่างๆที่ถ้าเกิดว่าท่านมีเกลือแร่โพแทสเซียมสูงหรือต่ำมันจะมีอาการแบบไหนนะคะรวมทั้งฟอสฟอรัสค่ะยังมีรายละเอียดของฟอสฟอรัสอีกค่อนข้างจะมากนะคะแล้วถ้าเกิดท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด subscribe นะคะแล้วก็กดตรงกระดิ่งข้างๆด้วยนะคะเวลาหมอมีวิดีโอใหม่จะได้แจ้งเตือนค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ